อนๆหอมแรงจริงๆนะคะกิ๊กก็เลยอยากชวนเพื่อนๆไปทำน้ำมันกุหลาบเดี๋ยวเราไปทำสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ KKD Kiki Dev นะคะแม่บางต่างแดนค่ะวันนี้กิกกี้จะพาเพื่อนๆไปทำเห็นไหมคะกุหลาบดอกใหญ่มากจะชวนเพื่อนๆทำน้ำมันกุหลาบใช้เองค่ะซึ่งที่บ้านก็มีกุหลาบที่แบบใหญ่มากเราไปทำน้ำมันกุหลาบใช้เองค่ะก็ง่ายๆนะคะอันดับแรกก็มีกุหลาบแล้วก็มีขวดโหลที่จะไปทำน้ำมันแล้วก็มีน้ำมันกิกกี้ยังไม่ลงมาเราจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้เดี๋ยวไปดูในขั้นตอนวิธีการทำนะคะก่อนที่จะไปทำอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะกด Subscribe ติดตามเป็นให้กำลังใจกิกกี้ด้วยนะคะก่อนที่จะไปทำน้ำมันกุหลาบเดี๋ยวกิกกี้จะเล่าสรรพคุณของกุหลาบต่อผิวต่อผมต่อร่างกายเรานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่ก็คือกุหลาบที่ใหญ่มากแล้วก็หอมมากด้วยค่ะเพื่อนๆเหลืออีก2ดอกนะคะที่บ้านที่ใหญ่จริงๆเดี๋ยวกิกกี้จะไปเก็บมันมาทำเราไปเก็บด้วยกันเลยค่ะแล้วก็ไปดูวิธีการทำในครัวเลยนะคะไปกันค่ะมันหอมมากจริงๆดอกเนี้ยอันนี้หอมอ่อนๆส่วนผสมเรามาดูส่วนผสมนะคะมีแค่2อย่างเท่านั้นค่ะคือมีกลีบกุหลาบแล้วก็น้ำมันนะคะในคลิปนี้กิกกี้ใช้เบบี้ออยล์นะคะเพราะว่ากิกกี้ไม่แพ้เบบี้ออยล์นั่นเองค่ะใครมีน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกน้ำมันเมล็ดองุ่นน้ำมันทานตะวันน้ำมันอะไรก็ได้ที่ตัวเราไม่แพ้แต่ไม่ใช่น้ำมันทอดไข่นะคะทุกคนไม่เอานะคะเสร็จแล้วนะคะเพราะเราก็มาล้างดอกกุหลาบทีละกลีบนะคะเอาเฉพาะกลีบนะคะไม่เอาเกสรนะคะทุกคนหลายท่านหลายคลิปเขาจะไม่ล้างกันเนาะแต่กิกกี้ขอล้างนะคะถึงแม้จะเป็นออร์แกนิกเราปลูกเองเราไม่ฉีดยาแต่มันก็จะมีเพลี้ยกระโดดมีฝุ่นมีแมลงที่มาเกาะอยู่ในกลีบเรานั่นเองค่ะกลีบกุหลาบนะคะกิกกี้ก็เลยเลือกที่จะล้างทีละใบนะคะแล้วก็ทำให้แห้งนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะทำให้แห้งถ้าไม่แห้งน้ำก็จะรวมก็จะไปผสมกับน้ำมันของเรานั่นเองค่ะมาดูประโยชน์ของสารสกัดดอกกุหลาบกันค่ะ1นะคะช่วยป้องกันการระคายเคืองของผิวช่วยบำรุงฟื้นฟูผิวที่เสียให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงอีกครั้งช่วยกระชับรูขุมขนค่ะช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่เป็นอันตรายต่อผิวหน้าช่วยลดการเกิดริ้วรอยจุดด่างดำช่วยผิวขาวสว่างกระจ่างใสสุขภาพดีค่ะช่วยลดความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดสิวได้ด้วยค่ะช่วยชะลอวัยและลดรอยเหี่ยวย่นนั่นเองค่ะทุกคนฟังประโยชน์แล้วรู้สึกว่าจะเยอะดีมากๆค่ะประโยชน์ไม่ได้หมดแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราให้ฟังต่อเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าพอเราล้างเสร็จกิกกี้ก็จะมาสะบัดมาโยนแบบนี้นะคะเพื่อที่ให้น้ำมันกระเด็นออกจากกลีบเขาเรียกอะไรนะคะเพื่อที่ให้น้ำออกจากกลีบและกิกกี้ใช้วิธีเช็ดทีละกลีบค่ะถ้าเพื่อนๆใช้เยอะไม่ต้องทำตามกิกกี้ก็ได้นะคะคือถ้าเพื่อนๆใช้กุหลาบเยอะนะคะก็คือเอาไปใส่ตะแกรงตะกร้านะคะแล้วก็ล่อนให้น้ำเขากระเด็นออกให้หมดนะคะหรือว่าใช้ลมเย็นเป่านั่นก็ทำให้แห้งเร็วได้เหมือนกันค่ะพอกลีบกุหลาบเราแห้งเสร็จแล้วเรามาตั้งน้ำเลยนะคะเรามาดูวิธีการสกัดน้ำมันดอกกุหลาบกันเลยค่ะเราจะใช้โหลแก้วนะคะเอากลีบกุหลาบใส่เข้าไปในโหลแก้วที่มีฝาปิดนะคะทุกคนเน้นใช้โหลแก้วทนความร้อนนะคะไม่ใช้พลาสติกเพราะว่าสีกลิ่นสารในพลาสติกอาจจะลงไปในน้ำมันเราได้นะคะเราก็ใส่ลงไปให้หมดนะคะกี้แยกสีนะคะเพราะว่ากลิ่นของเขาจะต่างกันลองดมดูจากดอกสดแล้วนะคะกลิ่นมันต่างกันสีแดงนี้นะคะกลิ่นแรงมากค่ะแรงจริงๆค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปกิกกี้จะทำเป็นน้ำดอกกุหลาบค่ะแต่ตอนนี้ก็คือทำน้ำมันก่อนนะคะต่อไปนะคะเราก็มาเติมนี่เลยค่ะน้ำมันของเรานะคะใครจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะคะเน้นอีกทีหนึ่งนะคะกิกกี้ก็เติมน้ำมันลงไปพอท่วมดอกกุหลาบพอนะคะทุกคนพอท่วมกลีบกุหลาบพอนะคะหลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่ากลีบกุหลาบใช้เท่าไหร่น้ำมันใช้เท่าไหร่กิกกี้ไม่มีอัตราส่วนตายตัวนะคะคือกลีบกุหลาบเยอะเท่าไหร่ก็แค่ให้น้ำมันเราท
ท่วมปริมดอกกลีบดอกกุหลาบเราเท่านั้นเองค่ะเสร็จแล้วเราก็จิ้มคนให้ทุกอย่างมันจมลงไปในน้ำมันนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะแบบน้ำมันไม่พอหรือเปล่าพอค่ะทุกคนน้ำมันพอค่ะขอแค่ปิ่มดอกกุหลาบกิ๊กอยากให้กลิ่นกุหลาบรุนแรงหรือว่ากลิ่นกุหลาบมีแรงกิ๊กก็เลยไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะนั่นเองค่ะเอาแค่ให้มันจมปิ่มลงไปนะคะเสร็จแล้วกิ๊กก็ปิดฝาเอาไปตั้งไฟนะคะไม่ได้เอากุหลาบไปตั้งไฟนะต้มน้ำร้อนให้เดือดผุดเลยนะคะแล้วเราก็เอาโหลกลีบกุหลาบของเราเนี่ยค่ะไปตั้งในน้ำร้อนไปตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆให้มันเดือดน้อยๆอีกทีนึงค่ะตามนี้เลยจ้าตั้งไว้ประมาณนี้นะคะ30 นาทีค่ะมาดูสารสกัดดอกกุหลาบหรือ Rose Extract นะคะสารสกัดดอกกุหลาบมีคุณสมบัติป้องกันเชื้อแบคทีเรียลดการเกิดสิวและการอักเสบของผิวนะคะช่วยกระชับรูขุมขนโทษทีค่ะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวช่วยปรับสมดุลของร่างกายฟื้นฟูเซลล์ผิวภายในให้แข็งแรงเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์นะคะป้องกันการระคายเคืองผิวจึงนิยมนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์กลุ่มโทนเนอร์และมอยเจอไรเซอร์ค่ะและยังช่วยผ่อนคลายด้วยนะคะกลิ่นของดอกกุหลาบเนี่ยค่ะนะคะหลังจากตุ๋นไป30 นาทีแล้วนะคะก็จะเป็นสภาพนี้เลยดอกกุหลาบก็จะคลายสีออกมาแล้วก็จะเหี่ยวยุบลงในน้ำมันเรานั่นเองค่ะกี้ก็จะมาคนดูอีกรอบแล้วก็ลองสูดดมดูแล้วนะคะหอมกลิ่นกุหลาบเข้าไปในโถในน้ำมันเราจริงๆค่ะหอมมากจริงๆค่ะอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นมากเลยค่ะหอมเสร็จแล้วนะคะกี้ก็จะยังไม่กรองเอาน้ำมาใช้นะคะขอปิดฝาไว้เอาไปตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องให้กลิ่นกุหลาบได้ซึมออกมาอีก1 คืนค่ะเอาค้างไว้1 คืนนะคะ1 คืนตะแดนครบ1 คืนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกระปุกกันเลยค่ะอันนี้ดอกกลีบกุหลาบสีอ่อนๆนะคะที่กลิ่นอ่อนๆและอันนี้คือกลีบแดงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะกลิ่นมันแบบเตะจมูกมากเลยค่ะทุกคนกลิ่นกุหลาบแบบนี้เลยใช่กลิ่นนี้เลยค่ะทุกคนกลิ่นนะคะมันก็จะมีกลิ่นอ่อนๆของกุหลาบนะคะทุกคนอันนี้คือกลิ่นอ่อนๆของกุหลาบนะคะขออนุญาตคนนะคะกลิ่นอ่อนๆของกุหลาบนะคะทุกคนเปิดมาแบบกลิ่นโชยมาเลยค่ะกลิ่นเขาแรงขึ้นจริงๆค่ะเอาไว้1 คืนนะคะแช่ไว้อันนี้กลิ่นกุหลาบแรงกว่าอันนี้นะคะสังเกตเห็นไหมคะมันจะมีสีเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเพื่อนๆมองเห็นนะคะมันจะมีสีชมพูเป็นเกล็ดเป็นไอขึ้นมานะคะเห็นไหมคะเป็นไอขึ้นมาเกาะบนฝาน้ำนี่ก็คือน้ำมันของกุหลาบนั่นเองค่ะกลิ่นของกุหลาบน้ำมันของกุหลาบที่สกัดออกมาจากการโดนน้ำร้อนโดนความร้อนเนาะเดี๋ยวเราไปกรองกันเลยนะคะ นี่นะคะน้ำมันที่กิกกี้กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ไปใส่ขวดบรรจุไว้เนาะสำหรับที่จะใช้ทั่วไปแต่นี่คือส่วนผสมเข้มข้นของน้ำมันหอมระเหยกุหลาบนะคะคือมันจะนอนอยู่ก้นขวดก้นแก้วที่เรากรองไว้เรียบร้อยกิ๊กจะแยกเขาออกมาเพราะว่าเขาแยกเป็นชั้นออกมาจากน้ำมันนะคะกิ๊กคิดว่าน่าจะเป็นสารหอมระเหยจาก
กลีบกุหลาบหรือดอกกุหลาบของเรานั่นเองค่ะแบบเข้มข้นนะคะนี่คือดอกสีชมพูก็มีนอนอยู่ตรงก้นเห็นไหมคะถ้าสีชมพูถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงก้นแก้วนะคะเนี่ยนะคะมันจะเป็นชั้นของมันอยู่แบบนี้ไม่ใช่น้ำที่จากกิกกี้ล้างนะคะนี่คือน้ำมันหอมระเหยจากกุหลาบคือเขาแยกชั้นออกมาจากน้ำมันนั่นเองค่ะกิกกี้ก็ไม่เข้าใจใครรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็ช่วยมาบอกทีนะคะอะไรอย่างนี้ค่ะแต่กิกกี้จะแยกเขาเอาไว้ใช้สำหรับทาหน้านั่นเองค่ะบำรุงหน้าก่อนนอนนะคะเพราะว่าสารสกัดกุหลาบหรือว่าน้ำมันหอมระเหยกุหลาบจะช่วยฟื้นฟูสภาพผิวที่อ่อนแอแล้วก็บำรุงผิวหน้าลดรอยเหี่ยวย่นจุดด่างดำอะไรอย่างนี้ค่ะกิกกี้ก็เลยจะแยกไว้ไปใช้ในส่วนหน้าแต่น้ำมันส่วนที่เหลือนะคะที่จะใช้สำหรับตัวสำหรับผมสำหรับผิวทั่วไปค่ะแต่ที่กิกกี้ขอเรียกว่าสารสกัดเข้มข้นที่มันแยกชั้นออกมานอนก้นตรงนี้นะคะกิกกี้จะเอาไว้บำรุงหน้าก่อนนอนค่ะสารสกัดของกลิ่นสารสกัดกลิ่นของกุหลาบนั่นเองค่ะทุกคนถ้าเราจะใช้เราก็แค่เขย่าขวดเนาะเวลาใช้เราก็เขย่ากับขวดน้ำมันเขย่าแล้วเราก็ฉีดสเปรย์ลงไปแล้วก็ทาทั้งน้ำมันและสารสกัดของกุหลาบก็จะเข้าผิวทุกอย่างที่ขอทาหลังมือนิดนึงละกันเสียดายมีกลิ่นอ่อนๆของกุหลาบออกมาด้วยนะคะทุกคนไม่ได้มโนนะคะไม่ได้มโนมีกลิ่นอ่อนๆออกมาด้วยค่ะดีค่ะดีงามจากมือเหี่ยวๆนะคะทุกคนกิกกี้ก็จะได้น้ำมันกุหลาบใช้เองนะคะโฮมเมดทำเองใช้เองแล้วก็รู้ส่วนผสมเองถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิกกี้ด้วยนะคะกิกกี้จะหาสูตรใหม่ๆที่ทำโฮมเมดได้จริงใช้ได้จริงมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาถึงตอนจบแล้วก็ได้มาเทสน้ำมันกันนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ